สร้างชุมชนก็คือ1รวมกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมเพราะถ้าเรามีชุมชนมีสถานที่เนี่ยนักศึกษาคงจะเข้าใจนะว่าถ้าในสังคมใดหรือว่าชุมชนใดเนี่ยถ้ามีคนลักเล็กขโมยน้อยแม้คนเดียวก็เดือดร้อนนะมีขี้เหล้าขี้ยาสักคน2 คนก็โอ้โหรำคาญน่าเบื่อหน่ายนะเพราะฉะนั้นในที่นี้ไม่มี2ฝึกการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายอย่างที่บอกแล้วเนี่ยอยู่อย่างเรียบง่ายนะไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย3ฝึกพัฒนาจิตวิญญาณนะให้ขยันสร้างสรรค์เอื้อเฟื้อเกื้อกูลเสียสละสามัคคีมีเมตตาเห็นใจซึ่งกันและกันต่อคนในชุมชนแล้วก็มวลมนุษยชาตินะนี่คือข้อที่3ข้อที่4ก็คือรวมกลุ่มกันให้มีชีวิตอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติที่ดีมีมิตรดีสหายดีนะสามารถพึ่งกินพึ่งแก่พึ่งเจ็บพึ่งตายกันได้นะก็อยู่ด้วยกันนี่แหละช่วยกันทำงานกินก็มีโรงครัวกลางนะกินด้วยกันเจ็บป่วยแล้วก็ช่วยกันรักษามีหมอมีพยาบาลอยู่ประจำที่นี่มีสถานพยาบาลเขาเรียกพลาภิบาลนะไม่ใช่โรงพยาบาลเขาเป็นที่พักสำหรับคนป่วยที่นี่มีพยาบาลหลายคนนะพยาบาลอาสามาอยู่ที่นี่เลยแหละนะเป็นญาติธรรมอยู่ในเนี้ยถ้าไม่ไหวหนักป่วยหนักก็ส่งโรงพยาบาลนะตายก็มีที่เผานะมีเมนนะบ้านพักครั้งสุดท้ายของชีวิตเดินผ่านไปทางโรงครัวก็จะมีเมนตรงนั้นนะข้อที่5เพื่อให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ในปัจจัย4สร้างและผลิตสิ่งที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตนะมีทั้งจำหน่ายแล้วก็ใช้ในชุมชนข้อที่6นะเพื่อที่จะจัดให้มีกองกลางสำหรับผลิตปัจจัย4เพื่อให้ใช้ในชุมชนเรามีโรงครัวกลางปลูกผักกินเองมีพื้นที่ทำนาปลูกข้าวกินเองมีพื้นที่ทำเกี่ยวกับพืชผักผลไม้ที่นาเราก็เรียกนาแรงลักที่เนินที่ปลูกผักผลไม้ก็เรียกเนินพอกินที่เป็นร้อยไร่ข้อที่เท่าไหร่ละต่อไป7ใช่ไหมข้อที่7เพื่อให้ทุกคนได้เสียสละแรงงานสิ่งของและก็เพื่อที่จะให้พอใช้แล้วก็มีจำหน่ายกันในชุมชนคือเสียสละแรงงานนะช่วยกันทำงานนะว่าง่ายๆแล้วไม่มีรายได้จะเข้าส่วนกลางหมดรายได้ที่ได้จากการขายการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกสาธารณโภคีคือไม่มีเป็นส่วนตัวถ้ามีเป็นส่วนตัวแล้วเดี๋ยวหนึ่งมันก็จะเกิดอิจฉาริษยานะเกิดอะไรต่ออะไรมันความขี้โลภอะไรเกิดขึ้นได้ถ้าทำเพื่อส่วนกลางนะส่วนรวมมีอะไรก็เบิกจากส่วนกลางนี่เขาเรียกสาธารณโภคีข้อที่8เพื่อพัฒนาชุมชนให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติแล้วก็เพื่อความสมดุลของชีวิตนะเห็นว่าที่นี่เราสร้างให้เป็นธรรมชาติมีป่ามีภูเขามีลำธารมีน้ำตกซึ่งแต่ก่อนเป็นพื้นที่นานะไม่มีแทบจะไม่มีต้นไม้เลยจะมาตั้งแต่ยุคที่ไม่มีอะไรเลยตอนแรกๆต่อไปข้อที่9นะเพื่อเผยแพร่พุทธศาสนาทั้งในด้านของรูปธรรมและในด้านของนามธรรมนะในด้านของรูปธรรมก็คือเราจะมีสื่อต่างๆมีทีวีนะมีวิทยุชุมชนแล้วก็หนังสือก็มอบให้อาจารย์เลยนะแล้วข้อที่10เพื่อความเจริญความประเสริฐสูงสุดสมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีมันควรจะแสวงหาอะไรที่ดีที่สุดของชีวิตบ้างนะคือหัดมาเสียสละลดละกิเลสนะมาหาแนวทางที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ซึ่งรายละเอียดมีมากกว่านี้นะก็คงจะไม่อธิบายอะไรมากส่วนการบริหารภายในชุมชนก็มี มีองค์กรมีหน่วยงานต่างๆทั้งหมดประมาณ7องค์กรคือมีกสิกรรมไร้สารพิษนะมีนามีอย่างที่บอกแล้วแม้ในชุมชนนี้เราก็มีปลูกผักตรงไหนว่างแล้วปลูกผักไปกินหมดเรามีการศึกษาบุญนิยมนะคำว่าบุญนิยมคือหมายว่ามีแต่ให้นะถ้าจะมีรายได้มีอะไรบ้างก็น้อยที่สุดถูกที่สุดแม้มีร้านค้าจำหน่ายสินค้าก็เป็นการค้าบุญนิยมนะคือเอากำไรแต่น้อยนะเอากำไรแต่น้อยต่ำกว่าทุนเสมอทุนกำไรนิดหน่อยอะไรเอามีระดับของเขานะมีการศึกษาบุญนิยมมีอุตสาหกรรมบุญนิยมมีสื่อสารบุญนิยมพาณิชย์บุญนิยมและมีสาธารณสุขบุญนิยมนอกจากนี้ก็มี
การบริการเพื่อมวลชนแบบบุญนิยม มีพุทธสถานที่มีชุมชนอย่างนี้อีกไหมใช่ไหมมีพุทธสถานที่มีชุมชนอย่างนี้เนี่ยทั้งหมด9แห่งนะ9แห่งมีเยอะมีหลายแห่งอย่างสันติอโศกที่อยู่ที่กรุงเทพเลยที่คลองกลุ่มนั่นก็มีพุทธสถานเรียกสันติอโศกแล้วก็มีชุมชนชาวสันติอโศกอยู่รอบๆพุทธสถานนั่นด้วยนะแล้วก็มีปฐมอโศกที่นี่มีศรีษาอโศกศรีษาอโศกนี่เกือบจะเป็นอินเตอร์คือนานาชาติแล้วมีต่างประเทศมาเยอะมีเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็มีศรีษาอโศกจังหวัดศรีสะเกษสาลีอโศกนี่ก็อยู่ที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะแล้วก็มีศรีมาอโศกอยู่ที่นครราชสีมาโคราชซึ่งก็มีชุมชนอย่างนี้ใช่ไหมมีชุมชนอย่างนี้อันนี้หมายถึงที่มีชุมชนแบบนี้นะแล้วก็มีราชธานีอโศกนะที่จังหวัดอุบลอันนั้นเป็นชุมชนใหญ่เกือบจะใหญ่ที่สุดเลยนะพื้นที่กว้างเยอะมากนะแล้วก็ที่ภูผาฟ้าน้ำอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะอันนี้คือพุทธสถานส่วนที่ยังไม่เป็นพุทธสถานเขาเรียกสังฆสถานมี2แห่งสังฆสถานนี่คือยังไม่ยกระดับขึ้นเป็นพุทธสถานแต่มีสมณะไปอยู่ประจำอาจจะมีน้อยหน่อยนะก็คือที่ทะเลธรรมอันนี้อยู่ที่ตรังจังหวัดตรังนะแล้วก็หินผาฟ้าน้ำนี่ก็อยู่ที่ชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิส่วนชุมชนเล็กๆจะมีอยู่ตามต่างจังหวัดเยอะหลายแห่งไม่ทราบจำนวนเยอะมากนะนี่ก็คือชุมชนที่อยู่ในที่มีพุทธสถานมีพุทธสถานที่มีชุมชนด้วยนะเอาละถ้าอธิบายแล้วยังอีกเยอะนะเอาประเด็นที่พวกเราอยากรู้ดีกว่าเอาไมค์อาจารย์ช่วยส่งไมค์ให้หน่อยเอาเลยเชิญกราบนมัสการคุณเจ้าค่ะข้าพเจ้านางสาวปณฑราสุจิรปุณไกรค่ะก็อยากจะสอบถามว่าอย่างในเรื่องของการศึกษาค่ะที่ได้ฟังท่านอธิบายแล้วค่ะคือหนูยังมีความข้องใจว่าอย่างเด็กตื่นมาตอนตี 4ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะได้เรียนรู้ระบบการศึกษาอย่างเด็กสามัญปกติหรือเปล่าแล้วครูที่สอนเป็นท่านพระอาจารย์หรือว่าเป็นครูปกติอะค่ะครูที่นี่ปกติทุกคนแหละหนูคือหนูหมายถึงว่าการรับเข้าการบรรจุเข้าอะค่ะคือเป็นครูบรรจุปกติหรือว่าเป็นครูในดีเฉยๆอะค่ะเข้าใจคนในชุมชนนะคะนะก็อธิบายให้หนูเข้าใจนิดหนึ่งคือนักเรียนที่มาเรียนที่นี่เนี่ยนะเป็นนักเรียนที่เราคัดเลือกนะเป็นลูกหลานญาติธรรมบ้างอะไรบ้างเอาคนที่เขาสมัครใจที่มาอยู่กับเรา เพราะว่าเราค่อนข้างเข้มนะเข้มแล้วก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครูที่สอนก็คือครูอาสาสมัครนะมีปริญญาตรีปริญญาโทอยู่ที่นี่เยอะมากนะแล้วก็มีสมณะนักบวชเนี่ยก็ช่วยสอนนี่ที่นั่งอยู่นี่ก็เป็นครูนะครูที่มีใบอนุญาตสอนก็มีตามกฎกระทรวงตามอะไรนี้แล้วก็มีการผ่านการสำรวจประเมินจากสมสนะสมสผ่านการประเมินมาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เขตก็มาเยี่ยมเยียนบ่อยๆเด็กที่นี่จึงก็มีวุฒิจบจากที่นี่ก็ไปเป็นคลางได้มีกระทรวงรับรองแต่ถือว่าเป็นการศึกษาสงเคราะห์มาตรา15 วงเล็บ 3ที่เรียนประจำกินเยือนเริ่มเรียนตอนตี 5ตื่นมาก็ประมาณตี 4 ครึ่งตี4เริ่มเรียนตี 5เฉลี่ยแล้วเรียนครึ่งวันทำงานครึ่งวันที่นี่ถือว่าเรียนด้วยการทำงานเรียนช่วงไหนถึงช่วงไหนเรียนตี 5 ถึง 6 โมงครึ่งแล้วก็มีเที่ยงถึงบ่ายจากบ่ายถึงบ่าย 4ที่ทำงานลงฐานงานเข้าครัวลงแปลงผักเข้าฐานงานฐานชมพูฐานเห็ดฐานกสิกรรมอะไรต่างมีหลายฐานเรียนด้วยการทำงานจริงทูศาลานี่ก็เรียนเหมือนกันทูศาลาแล้วเวลาหลักสูตรในการเรียนนะคะคือจะเน้นเป็นแบบบูรณาการพุทธศาสนาหรือว่าเป็นพวกวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือว่าผสมกันค่ะผสมกันมีทั้งวิชาสามัญทั่วไปเพราะเราต้อง
จบแล้วเขาก็ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยไง ก็8 สาขาก็คือ8 สาขา แล้วใช้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเปล่าคะใช่ค่ะ ค่ะนักเรียนเราก็เรียนตาม8 สาระอย่างที่โรงเรียนทั่วไปได้เรียน แล้วก็หลักสูตรก็หลักสูตรแกนกลางแต่ของเรานี่จะเน้นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาโรงเรียนนะจ๊ะศีลเด่นเป็นงานชาญวิชาก็จะเน้นเรื่องศีลธรรมและคุณธรรมลงไปด้วยจ้ะ ครับก็คือจะบอกว่าก็คือง่ายๆว่าโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนนี้ครับเป็นโรงเรียนที่สร้างหลักสูตรขึ้นมาเอง เพื่อจะให้ตอบสนองกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนถือว่าเป็นหลักสูตรชุมชนหรือเป็นหลักสูตรท้องถิ่น หลักสูตรนี่เป็นหลักสูตรสามัญของกระทรวงศึกษาไงใช่เพราะว่าเราต้องเรียนวิชาสามัญด้วยไม่งั้นเราจะสอบเป็นทางกับเขาได้ไงใช่ไหมต้องให้เข้ากับสามัญแล้วก็เราก็มีหลักสูตรเพิ่มเติมให้มันเหมาะกับชุมชนอย่างที่นักศึกษาว่านะไปพร้อมกันแล้วก็มีเรื่องของศาสนาเรื่องของสัมมาอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เด็กมีทั้งเรื่องของการศึกษาด้วยเป็นงานด้วยศึกษาวิชาศีลธรรมด้วยจะมีการควบคุมดูแลกินนอนอยู่กับเรา เพื่อที่เราจะได้ควบคุมดูแลเขาได้มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเขาจะถือว่าครูเนี่ยเป็นพี่ป้าน้าอาเด็กที่นี่ไม่เรียกครูนะเรียกป้าเรียกน้าเรียกอาช่วยอย่างเงี้ยอาช่วยบุญอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าโรงเรียนมีหลักสูตรแบบนี้ออกมานักเรียนเนี่ยจะมีคุณภาพเทียบเท่ากับภายนอกหรือไม่หรือว่าจะสามารถนำความรู้ที่มีอยู่มาใช้ได้จริงหรือเปล่า ความรู้เราไม่ใช่เทียบเท่าเราความรู้เราเหนือกว่าความรู้เหนือกว่าเด็กข้างนอกเพราะเด็กของเรานี่จะมีคุณธรรมนำหน้าเขาไม่มีอะไรอย่างนู้นเขาไม่ติดเหล้าติดสิ่งเสพติดติดอะไรเรื่องมีผู้ชายเรื่องไหนเราก็พยายามควบคุมเขาเด็กที่นี่เรียนที่นี่เราไม่ให้ใช้โทรศัพท์ก็จึงตัดปัญหาเรื่องไปพูดคุยไปอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้จึงห้ามใช้โทรศัพท์มือถือเป็นกฎมาที่นี่ก็ไม่ใช้เงินด้วยเพราะว่าอยู่ที่นี่ฟรีทุกอย่างอยู่แล้วฝึกให้เขาเห็นคุณค่าของการไม่ใช้เงินคุณค่าของการเงินที่ได้มาด้วยความยากลำบากงั้นพ่อแม่ส่งลูกมาที่นี่ห้ามเอาเงินฝากมาให้ใช้กันถ้ายึดได้ยึดเข้าของกลางไม่แต่โทรศัพท์มือถือเครื่องให้ใช้ไอโฟนเลยทำมาก็ยึดนั้นเรื่องปัญหาต่างๆมันจะน้อยลงแล้วก็เด็กเราจึงมีคุณภาพรู้จักควบคุมอารมณ์รู้จักควบคุมพฤติกรรมจะมีการเช็คศีลอาทิตย์เว้นอาทิตย์เช็คศีล5ทุกเดือนละ 2 ครั้งคือเด็กที่เข้ามาเรียนนะครับส่วนใหญ่เป็นเด็กที่อยู่ในชุมชนหรือว่ารับจากชุมชนภายนอกเข้ามาด้วยครับมีหลายจังหวัดส่วนใหญ่จะเป็นลูกหลานของญาติธรรมแล้วก็คนคือเด็กที่จะมาเรียนที่เนี่ยพ่อแม่เขาต้องเห็นด้วยนะเขาต้องเห็นด้วยแล้วตัวเด็กก็ต้องสมัครใจที่จะมาเรียนเพราะว่าเราจะต้องมาเข้าค่ายฝึกเข้าค่ายขณะเข้าค่ายเขาจะมีกิจกรรมของเด็กนะจะดูพฤติกรรมเด็กว่าเป็นยังไงมีความประพฤติเป็นยังไงดีแค่ไหนที่จะมาคือเราไม่ใช่ว่ารับโดยไม่มีการคัดเลือกค่อนข้างจะเข้ายากด้วยเข้ายากแล้วก็เรียนกว่าจะจบก็ยากด้วยแล้วมีการติดต่อยังไงครับถ้าเกิดมีความประสงค์ที่จะพาบุตรหลานเข้ามาเรียนที่นี่ก็ผู้ใหญ่ต้องมาคบคุ้นพวกเราก่อนให้รู้ว่าแนวทางของชาวโศกเขาทำยังไงอะไรยังไงต้นเดือนเมษาก็มาค่อยมาแล้วก็มาสมัครกับคณะครูเขามีใบสมัครกันสนใจก็พาลูกหลานแล้วในส่วนเรื่องของสาธารณสุขอย่างเงี้ยครับพวกห้องพยาบาลนะครับยาที่ใช้รักษาจะเน้นเป็นที่ยาแผนปัจจุบันหรือเป็นแผนโบราณครับที่ทำก็ใช้ทั้ง2 อย่างแล้วแต่คนป่วยมีอาการหนักเบาแค่ไหนยังไงเรามีพยาบาลที่นี่หลายคนมีโรงผลิตยาสมุนไพรจำหน่ายไปหลายจังหวัดด้วยซ้ำไปยาสามัญทั่วไปยาแผนปัจจุบันก็มีแล้วแต่ว่าอาการของคนป่วยควรจะต้องใช้ยาขนาดไหนแล้วครับผมเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะทีนี้ในเรื่องของเด็กนักเรียนของเราเนี่ยที่นี่นะคะรักษาสุขภาพ3 ส่วนด้วยกันค่ะส่วนที่1แพทย์แผนปัจจุบันถ้าคุณชอบอย่างเป็นไม่ใช่คุณชอบหรอกนะคุณจะแบบยังไงมั่นใจเนาะบางคนมั่นใจในแพทย์แผนปัจจุบันมากเลยเป็นอะไรปุ๊บต้องไปหาหมอ
เรามีพยาบาลนะจ๊ะมีพยาบาล อย่างเช่น ในเรื่องของการทำแผลอย่างเงี้ยเหมือนกัน บางคนก็ทำแผลแบบทำแผลใส่ยาแล้วถึงเจอล้างแผลแต่บางคนนี่ชอบแบบสมุนไพรอะจ้ะเขาก็รักษาแบบแพทย์แผนปัจจุบัน1 2แพทย์ทางเลือกจะเลือกแบบไหนลูกฝังเข็มวารีบำบัดวารีนะไม่ใช่นารีบำบัดวารีบำบัดแล้วก็ส่วนที่3แพทย์แผนไทยอย่างที่ว่านะคะ3ส่วนด้วยกัน1แพทย์แผนปัจจุบัน2แพทย์ทางเลือก3แพทย์แผนไทยนะคะแผนไทยนวดประคบปิ้งย่างปิ้งมีนะย่างก็มีนะตกรถหรือสมัยโบราณนี้เขาต้องเอาขึ้นแคร่เลยจะเอาไฟใส่ข้างล่างนะคะอย่างนั้นเลยทีเดียวที่นี่ก็มีนะที่พูดนี่มีหมดเลย ที่นี่ปกครองกันระบบการปกครองแบบไหนครับโดยที่เราปกครองกันภายในชุมชน โดยที่มีการปกครองโดยมีผู้นำปกครอง หรือที่ท่านอาจารย์บอกตอนแรกว่าปกครองในระบบของการประชุมสภา แล้วอำนาจในการปกครองต่างๆเนี่ยสามารถดูแลประชาชนภายในการบริหารจัดการต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงหรือเปล่าครับประมาณนั้น คำถามนี้นะคะ คือปกครองนี่ก็เรามีอย่างสมณะเอาสมณะก่อนนะจะลดหลั่นกันไป ทางด้านสมณะนะก็จะมีพระผู้ใหญ่นะพระผู้ใหญ่ถ้าสมมติว่ามีปัญหามีอะไรที่เรายังจะต้องตกลงกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาประชุมกันประชุมแล้วก็วิเคราะห์วิจัย เอาเสียงส่วนใหญ่เป็นเครื่องตัดสินไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดมีอำนาจตัดสินไม่ใช่อาศัยเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมมีสมณะแล้วก็ส่วนฆราวาสญาติโยมก็มีคณะกรรมการฝ่ายฆราวาสก็จะมีคณะกรรมการก็จะประชุมกันตกลงกันไงก็เสนอมาทางสมณะก็จะเป็นผู้ที่คอยแนะนำชี้แจงคือมีการประชุมตกลงกันในเรื่องของการตัดสินปัญหา หรือจะทำอะไรจะเสนออะไรเรื่องอะไรขึ้นมาจะพัฒนาในตรงไหนยังไงก็เข้าคณะกรรมการ สมณะเหมือนสว ใช่เหมือนสวเหมือนกับสภาสูงเป็นที่ปรึกษาอีกที แล้วก็มีพ่อท่านอยู่ มีพ่อท่านเป็นจุดศูนย์รวม เหมือนนายก ใช่เอาเปรียบเทียบอย่างนั้นเลยนะ เห็นภาพ ต่อเชิญ อโศกแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรไม่โศกละเศร้าพวกที่ไม่เศร้าไม่โศกแล้ว โอเค จำเป็นต้องใช้คำนี้คำเดียวหรือเปล่า ก็ใช้มาแล้วจะให้ไปใช้คำไหนอีกหลายคำแล้วเดี๋ยวมันก็จะยุ่งนะเดี๋ยวจะงงไปใช้อโศกก็พอละ นมัสการพระคุณเจ้า ผมนายทศพลครับคืออยากจะทราบว่าคนในชุมชนสามารถที่จะย้ายเข้าหรือย้ายออกยังไงได้ครับคือต้องมีเกณฑ์อะไรต้องตัดยังไง มาที่นี่ไม่ได้มาติดคุกนะ เปล่าครับคือ ต้องห้ามเยี่ยมกับประกัน คือดูจากจำนวนที่พื้นที่ที่แบบมีจำกัดยังจะสามารถรับคน ได้มาอีกเท่าไหร่ก็ได้ ผู้มีศีลที่ยังไม่มาก็ขอให้มาที่มาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุขเถิด ที่นี่ไม่มีรั้วนะเข้ามาได้ตลอดเวลา ขอให้มาปฏิบัติในกฎเกณฑ์ของชุมชนให้ได้ พื้นฐานง่ายๆถือศีล 5ละอบายมุขไม่กินเนื้อสัตว์ ถ้าทำสิ่งนี้ได้นะมาอยู่กับเราอีกเท่าไหร่ก็ได้ เขามีในทะเบียน เรามีทะเบียนมีทะเบียนบ้านมีอะไรต่ออะไรจะมาโดยตัวยังไม่ต้องย้ายทะเบียนมาก่อนก็ได้แล้วจะออกเมื่อไหร่ก็บอกกันหน่อยนะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไม่ได้จะไปไม่ว่าไม่ได้ห้ามเยี่ยมห้ามประกัน คนมาอยู่แบบชั่วคราวเรียกว่ามานอน3 วัน5 วันนี้เรียกว่าอาคัตุกะจรถ้าอยู่เป็นเดือนเรียกว่าอาคัตุกะประจำนั้นพวกเธอจะมาเนี่ยพวกนักเรียนนักศึกษามาก็มาได้เลยนะครับก็มาลงทะเบียนมาอยู่ตามกฎระเบียบที่นี่ไม่ยากอาศัยหมู่กลุ่มเพื่อนดีมิตรสายดีเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของคนจันทร์ เราจะลงนามกัน แต่ความที่นิสิตรุ่นนี้เป็นรุ่นบริโภคนิยมอะค่ะ ซึ่งเราโอเคกับเรื่องของวิถีธรรมชาติ เราโอเคกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง แต่เด็กรุ่นนี้จะไปสอนเด็กรุ่นหน้า ท่านสมณะมีอะไรจะฝากกับนิสิตครูรุ่นใหม่ไหมคะเพราะเทอมหน้าเขาจะไปสอนนะ เดี๋ยวฝากให้นิดนึงเนาะก็นอกจากจะฝากหนังสือไปแล้วพาไปดูกันนะ
มีหนังสือมีที่อยู่ติดต่อมาเป็นสมาชิกได้หนังสือขออนุญาตนะครับแจกฟรีก็อยากจะฝากสั้นๆว่าเป็นคติธรรมว่าผู้มีศีลห้าคือครูที่โลกต้องการอันนี้เป็นสรุปธรรมสั้นๆนะถ้าการศึกษาถ้าไม่มีการลดกิเลสเนี่ยกู้ประเทศไม่ได้กู้ครอบครัวเราไม่ได้กู้ชาติไม่ได้อันเรื่องต้องมีคุณธรรมมีศีลสมาธิปัญญาไปด้วยกันนั้นผู้มีศีลห้าคือครูที่โลกต้องการขอให้เอาคุณธรรมนำหน้าจริงๆไม่ใช่เอาแค่ภาษาเราเป็นครูที่มีศีลนี่แหละจะช่วยจะเกิดจิตที่เมตตาจะเกิดจิตที่ช่วยสังคมได้จริงแต่ต้องเริ่มที่ตัวเรานะงั้นฝากไว้ว่าอาจไปปฏิบัติธรรมะหรือปฏิบัติศีลคือศีลข้อหนึ่งไม่กินเนื้อสัตว์ให้ได้วันเกิดเนาะฝากไว้ใครเกิดวันจันทร์วันอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเริ่มเป็นนักมังสวิรัติให้ได้วันฝากไว้ท่านี้นะครับ สาธุค่ะ เอาอีกหน่อยไหมสั้นๆในฐานะมีเวลาน้อยอาตมาเป็นห่วงแล้วอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยนักศึกษาเรียนจบไปเป็นครูเนี่ยนะถ้ายังเป็นบริโภคนิยมอยู่ยังฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยอยู่แล้วจะไปสอนคนอื่นให้เขาประหยัดนะมีชีวิตอย่างเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติมันจะไปสอนสำเร็จได้ยังไงเขาบอกทำดีมีค่ามากกว่าการสอนอาจารย์เคยได้ยินไหมถ้านักเรียนนักศึกษายังทำไม่ได้เนี่ยการจะไปสอนคนอื่นจะไม่มีผลเท่าไหร่อย่างที่เนี่ยเราทำไมสอนกันได้สำเร็จเพราะว่าผู้สอนทำได้จริงแล้วเรามีสมณะเป็นตัวอย่างมาอยู่อย่างเรียบง่ายฉันมื้อเดียวไม่ฉันเนื้อสัตว์ไม่ใช้เงินอะไรต่างๆเรามีอะไรกำหนดกฎเกณฑ์เพื่อที่จะทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างให้ได้ถึงจะสอนคนอื่นได้เพราะฉะนั้นนักศึกษาควรจะประพฤติปฏิบัติตัวเองให้ดีมันจึงจะไปสอนคนอื่นได้มีศรัทธาคนเราถ้าเราไม่ศรัทธากันแล้วเนี่ยพูดเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟังเดี๋ยวเขาจะย้อนเอาแล้วครูทำได้อย่างครูติดบุหรี่ก็ไปสอนให้เด็กเลิกบุหรี่ครูยังสูบอยู่อย่างเงี้ยแล้วไปสอนเขาได้ยังไงใช่ไหมอันนี้แหละคือสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้ถ้าอยากจะรู้วิธีเลิกบุหรี่ยังไงมาอยู่ด้วยกันสักอาทิตย์เดือนก็ได้หรือไม่ใช่ว่ากลัวแล้วเดี๋ยวจะออกไปไม่ได้ไม่ใช่นะ เข้ามาที่นี่แล้วจะกลับเมื่อไหร่ได้นะไม่เป็นไรก็คงฝากไว้เท่านี้นะมีอะไรอีกไหมให้อีก1 คำถามนะยินคำถามเร็วเลยครับถือว่าที่ชุมชนแห่งนี้ครับตัดขาดจากความเจริญจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์เลยหรือเปล่าครับผมไปตัดขาดทำไมแล้วกับความเจริญโลกภายนอกนี่แหละคือที่นี่แหละคือจะนำความเจริญให้โลกภายนอกได้เห็นไอ้โลกภายนอกเนี่ยมันจะเจริญที่ไหนมันจะเสื่อมไปเรื่อยๆนะเสื่อมไปเยอะมากเลยด้านจิตใจโอ้โหโหดร้ายรุนแรงเอารัดเอาเปรียบใช่ไหมครับผมใช่แต่ความเราเจริญวันเจริญคืนเลยที่เนี่ยอยากจะให้เป็นตัวอย่างกับโลกภายนอกให้เห็นว่าทำไมที่นี่สังคมที่นี่อยู่กันได้สังคมที่นี่ไม่มีใครเป็นหนี้นะแต่ข้างนอกมีแต่ขี้เหล้าขี้ยามีแต่คนเป็นหนี้เยอะแยะเลยมีความเจริญทางวัตถุมากเท่าไหร่จิตใจคนเสื่อมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นที่นี่ไม่ได้ตัดความเจริญเราเอาอะไรหลายอย่างที่มันเป็นความเจริญทางด้านเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยจากโลกภายนอกแล้วก็เอามาใช้นะเนี่ยไมโครโฟนนี่ก็เป็นความเจริญทางด้านวัตถุทางนอกใช่ไหมแต่เรามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ไม่ใช่มาเพื่อที่มามอมเมาผู้คนอะไรต่างๆมันจะมีความสำคัญเราต้องเลือกดูว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ที่โลกภายนอกเขาใช้เราก็เอามาใช้เราไม่ใช่ดักดานเอาแต่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่เข้าใจนะครับผมเอาละก็คิดว่าทุกอย่างจะสำเร็จได้ก็ต้องกล้าทำนะกล้าลงมือทำกล้าทิ้งเราอย่าคิดว่าเราไม่มีความสามารถมีนักปราชญ์เขาบอกไว้ว่านี้ความฉลาดและศักยภาพของคนเหล่านั้นมีมากจนชีวิตหนึ่งใช้ไม่หมดชีวิตคนหนึ่งใช้ไม่หมดในความฉลาดและศักยภาพของแต่ละคนชีวิตหนึ่งเนี่ยของแต่ละคนใช้ไม่หมดเพราะเขาไม่รู้จักใช้เขาไม่กล้านำมาใช้สาธุนะสมาก็ขอฝากนะในฐานะที่เคยเป็นศิษย์สถาบันเดียวกันมานะสมาก็เป็นครูเหมือนกันก่อนมาบวชนี่ก็เป็นครูเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่เรามาเป็นข้าราชการกรมไปรษณีย์นะสอนพวกไปรษณีย์อยู่หลายปีแล้วก็มาบวชคือครูเนี่ยมาเห็นว่าเป็นผู้ที่จริงๆเป็นผู้ที่มีความสำคัญนะจนเขาให้วันครูใช่ไหม
นายกไม่ใช่สำคัญกว่าครู วันนายกมีไหม ไม่มี ไม่มีทำไมมีวันครูใช่ไหมครูนี่เป็นผู้ที่โอ้โหสำคัญมาก เป็นหลักของสังคมเลยแหละแต่อาตมาไม่อยากเห็นสถาบันหลักของสังคมคือครูเนี่ยถูกดูถูกนะว่าต่ำต้อย ไปสอบเข้าอะไรไม่ได้มาสอบเข้าครูเงี้ยโอ้โหแย่เลยนะแล้วเด็กจะเป็นยังไง เยาวชนหรืออนาคตของชาติจะเป็นยังไง ต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีของความเป็นครูให้กลับคืนมานะทำยังไงถึงจะสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ แต่ก่อนที่จะคิดไปสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ต้องสร้างตัวเองเนี่ยนะให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมมีศีลธรรมนะเป็นคนดีของสังคมให้มันได้นั่นแหละเราจึงจะสามารถที่จะไปช่วยเด็กช่วยเยาวชนอนาคตของชาติจึงจะมีหวังไม่งั้นแล้วก็หมดหวังเลยนะหมดหวังอันมาถึงต้องลาออกจากครูจากทางโลกมาบวชเนี่ยเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองก่อนเราจะได้ช่วยพัฒนาคนอื่นได้ก็ขอให้นักศึกษาคณาจารย์นะไปช่วยกันนะทำสังคมบ้านเมืองของเราให้มีความเจริญพัฒนาและขอให้มีความสุขความเจริญในธรรมโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุกราบค่ะชื่นใจขอบคุณมาก ไม่ใช่ฟังซะจนหมดแรงพูดไม่ออก แล้วหลังคะแล้วหลังจะไปเข้าห้องน้ำก่อนไหมคือผู้ให้ความหวังครูชี้แนวทางการศึกษาครูคือผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาครูช่วยเสริมปัญญาพาก้าวไกล